ต่อไปนี้จะเป็น20บทเรียนสำคัญในชีวิตที่ท่านจะไม่มีทางได้เรียนในห้องเรียนและมหาวิทยาลัยก็ไม่มีสอนครับนี่คือสิ่งที่ถูกเขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้ครับวิธีการสร้างชีวิตที่ดีหนังสือเล่มเล็กๆนี้นะครับแต่ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าผมใช้เวลาสรุปนานมากเพราะผมไม่กล้าข้ามแม้แต่บทเรียนเดียวและต่อไปนี้ครับจะเป็นบทเรียนชีวิตที่จะทำให้ท่านค้นพบชีวิตที่ดีไม่ว่าท่านจะมีความปรารถนาอะไรก็ตามบางปรัชญาบางแนวความคิดจะทำให้ท่านสมปรารถนานั้นในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้กับหนังสือ20บทเรียนชีวิตที่ห้องเรียนไม่มีสอนครับนี่คือวิชาที่ทรงพลังที่สุดที่พวกเราจะมอบให้แก่ท่านมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ตั้งแต่ระดับกายภาพไปจนถึงจิตวิญญาณหากทุกท่านสามารถทำให้3องค์ประกอบนี้มีพลังงานที่สูงได้ความเป็นไปได้ใหม่จะเกิดครับและทั้งหมดนั้นอยู่ในตัวท่านมาตั้งแต่แรกแล้วการเรียนรู้และการศึกษาคือสิ่งที่กำหนดอิสรภาพในชีวิตด้วยสิ่งนี้จะทำให้คนกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการด้วยการศึกษาเราจะสร้างโลกใหม่ได้ทั้งใบนี่คือเหตุผลที่เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในคลาสออนไลน์นะครับ The Mastermind of Millionaire จิตวิทยาความสำเร็จสู่สมองมิลลานสำหรับคอร์สนี้ครับวันเสาร์ที่19ตุลาคมและวันที่26ตุลาคมเริ่มคอร์ส1 ทุ่ม 9 นาทีครับและเรามาเรียนรู้กับ The Mastermind of Millionaire กันนะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ20บทเรียนสำคัญของชีวิตที่ไม่มีสอนในมหาวิทยาลัยและโรงเรียนครับผมว่านี่เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่ผมชอบมากเวลาเจอหนังสือประเภทนี้ผมอยากจะนำมาให้คุณผู้ฟัง20บทเรียนต่อไปนี้ครับจะเรียกได้ว่าเรากำลังเรียนวิชาชีวิตและห้องเรียนนั้นก็คือชีวิตของเราเองมันกว้างมันไม่มีขอบเขตมันไม่มีกฎอะไรที่ตายตัวทุกอย่างเราจะต้องมาค้นหากันเองและที่สำคัญก็คือบางประสบการณ์มันไม่มีคู่มือใช่ไหมครับคุณผู้ฟังแต่นี่แหละครับ20บทเรียนต่อไปนี้จะทำให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้นสำหรับผู้เขียนท่านนี้ครับคุณแฮลเออร์แบนนะครับจากสำนักพิมพ์ B Media เราจะมาพูดถึงบทเรียนเหล่านี้กันเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดกับตัวเองว่ามีบทเรียนอะไรบ้างที่คุณรู้สึกว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมานี่จะเป็นบทเรียนที่คุณให้ความสำคัญมากที่สุดเลยผมอยากให้แต่ละท่านลองนึกมานะครับสัก1บทเรียนก็ยังดีอะไรเป็นบทเรียนสำคัญในชีวิตของท่านเอาละครับทุกท่านเดี๋ยวผมจะนำพาคุณผู้ฟังมาเรียนรู้บทเรียนสำคัญแห่งชีวิตกันผมจะนำบทเรียนหลักๆของหนังสือเล่มนี้มาให้นะครับบทเรียนชีวิตข้อที่1ความสำเร็จเป็นอะไรมากกว่าแค่การหาเงินครับตรงตัวครับความสำเร็จในชีวิตของท่านจะมีหลายสิ่งหลายอย่างและแน่นอนมันมากกว่าแค่เรื่องของเงินเสมอเงินไม่ใช่สิ่งไม่ดีครับมันเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งเงินจริงครับมันอาจจะไม่ได้ซื้อความสุขได้ซะทีเดียวแต่มันจะทำให้ท่านซื้อความสะดวกสบายในยามที่ท่านกำลังทุกข์ระทมจนถึงที่สุดได้ดังนั้นเขาจึงมีความสำคัญอยู่แต่ปัญหามันจะเกิดขึ้นทันทีเมื่อถึงจุดหนึ่งที่คนคนหนึ่งกำลังคิดว่าเมื่อเขามีเงินจำนวนนี้เขาถึงจะยอมมีความสุขเขาถึงจะยอมใช้ชีวิตในแบบที่เป็นอิสรภาพของตัวเองมันจะกลายเป็นปัญหาทันทีครับเมื่อกรอบความคิดนี้เกิดขึ้นเพราะมันไม่ต่างจากการที่เราละทิ้งช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตแล้วคิดว่าช่วงเวลานั้นแหละช่วงเวลาที่เราจะไปถึงเราจะมีความสุขแต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อเขาไปถึงจริงๆเขาจะรู้สึกว่าเขาก็จะยังไม่มีความสุขอยู่ดีและเขาจะเพิ่งมานึกได้ว่าเขาสามารถมีความสุขได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่เขานึกออกนี่คือความสำคัญในวิชาชีวิตแรกครับคุณฮาวเออร์แบนเองก็บอกครับเขาเองเป็นอีกคนหนึ่งที่ลงประเด็นนี้มานานหลายปีหากเขาถามว่านิยามความสำเร็จของคนส่วนใหญ่ย้ำนะครับคนส่วนใหญ่เป็นอย่างไรมันจะไม่พ้นประมาณนี้ครับ
ได้เป็นผู้บริหารระดับสูงที่ติดอันดับบริษัทใหญ่ๆบริษัท Fortune 500ได้ขับรถหรูรถเบนซ์มีบ้านหลังใหญ่ถูกลอตเตอรี่คว้ารางวัลใหญ่จากรายการเกมโชว์กลับบ้านคือจริงๆแล้วถ้าท่านมีโอกาสไปถามความสำเร็จของใครบางคนการถูกลอตเตอรี่มันจะผุดขึ้นมาด้วยนะครับสำหรับบางท่านแต่ถึงอย่างไรก็ตามคุณแฮลเออร์แบนเขาบอกว่าหลังจากที่เคยหลงประเด็นนี้มานานหลายปีเขาเริ่มเข้าใจอย่างหนึ่งการประเมินความสำเร็จในชีวิตและการดำเนินชีวิตมันคือการได้รับรู้ความสงบสุขภายในและความรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่าครับมันคือ2ประเด็นแรกคือการรับรู้ความสงบสุขภายในผมเคยพูดไว้ในหนังสือ The Power of Now ครับจริงๆมนุษย์ไม่ได้ต้องการความสุขเขาต้องการความสงบและการไล่ล่าหาความสุขมันก็ไม่ต่างจากการออกห่างจากความสงบเต็มทีกับอย่างที่2คือการรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่างานที่ท่านทำจะมีคุณค่าต่อใครบางคนเสมอแต่ก็ยังมีบางคนในโลกนี้ที่ทำงานเพื่อตนเองแบบ 100% เลยเขาก็จะรู้สึกว่าไม่มีคุณค่าพอมนุษย์รู้สึกว่าตนเองไม่มีคุณค่าเขาก็จะรู้สึกทุกข์นั่นเองครับมันจึงมีประเด็นสำคัญอยู่2ประการครับประการแรกก็คือเงินไม่ใช่ของไม่ดีครับเงินเป็นของดีแต่ใช้คำว่าความกระหายอยากได้เงินจนประมาณที่ว่าจะยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อสิ่งนั้นนั่นแหละครับไม่ดีแสดงว่าจริงๆสิ่งที่ไม่ดีอาจจะไม่ใช่เงินแหละครับแต่เป็นสภาวะของมนุษย์นั่นเองประเด็นที่2ครับเงินไม่ใช่ทั้งหมดที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จแน่นอนครับคือในยุคปัจจุบันเราจะเห็นทั้งคนยุคใหม่ผู้คนมากมายที่ทำในสิ่งที่เสี่ยงต่อสุขภาพสัมพันธภาพและทรัพย์สินเงินทองเพื่อให้ได้อยู่ในระดับเดียวกับคนที่เขาเห็นคุณแฮลเออร์แบนเขาพูดสิ่งหนึ่งจากประสบการณ์ของตัวเองนะครับในยุค 1980 เขาเคยได้ยินเรื่องที่ผู้คนจำนวนมากเป็นมหาเศรษฐีและเศรษฐีอีกจำนวนมากที่กลายเป็นมหาเศรษฐีแต่ทุกวันนี้ท่านก็จะยังเห็นคนดังบางคนในหมู่พวกเขาต้องติดคุกครั้งหนึ่งมีพ่อมดการเงินคนหนึ่งของยุคพูดถึงขนาดที่ว่าความโลภเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีจนกระทั่งครับเขาพูดได้แค่ 2-3 เดือนก่อนหน้าที่จะถูกคณะลูกขุนใหญ่ของรัฐบาลตัดสินจำคุกครับแน่นอนครับมันเกิดการคดโกงขึ้นนี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมความโลภมันอันตรายมากทีนี้คำถามที่มันจะตามมาก็คือแล้วความหมายที่แท้จริงของคำว่าประสบความสำเร็จในชีวิตมันเป็นอย่างไรผมชอบสิ่งที่เขาเขียนครับความสำเร็จอยู่ที่การลงมือทำไม่ใช่อยู่ที่การได้รับชีวิตไม่ได้เรียกร้องให้ท่านต้องเป็นหนึ่งเสมอไปเพียงแค่ขอให้ท่านทำในสิ่งที่ดีที่สุดในทุกๆขั้นตอนของประสบการณ์มันก็พอแล้วและคำว่าดีที่สุดในปัจจุบันใช่ไหมครับท่านจะไม่มีทางทำดีที่สุดได้ถ้าท่านไม่รู้ว่าวิสัยทัศน์ในอนาคตเป้าหมายของท่านคืออะไรดังนั้นเมื่อมีเป้าหมายแล้วค่อยกลับมาอยู่กับปัจจุบันครับเพราะย้ำนะครับท่านจะไม่รู้ว่าจะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดได้อย่างไรถ้าไม่รู้ว่าเป้าหมายที่ท่านจะไปคือในทิศไหนและต่อไปนี้คือสิ่งที่บุคคลผู้ประสบความสำเร็จเขาได้ทำอย่างแรกครับคนที่ประสบความสำเร็จยอมรับชีวิตอย่างที่มันเป็นรวมทั้งความยากลำบากและความท้าทายทุกช่วงของชีวิตเขาจะปรับตัวเข้าหามันแทนที่จะบ่นโอดครวญเขารับผิดชอบชีวิตของตนเองนั่นเองอย่างที่2คนที่ประสบความสำเร็จจะพัฒนาและคงไว้ซึ่งทัศนคติในแง่บวกเขาจะมองหาข้อดีในตัวผู้อื่นและโลกใบนี้ซึ่งเขาจะหาพบเสมอครับเพราะเขามองหานั่นเองมองหาแล้วท่านจะพบวิธีแก้ปัญหาความสัมพันธ์ในชีวิตได้ดีที่สุดก็คือการมองข้อดีของผู้อื่นครับวิธีการที่จะทำให้ท่านมีความสุขในการใช้ชีวิตบนโลกได้เร็วที่สุดคือการมองหาข้อดีของสิ่งรอบๆตัวครับประการที่3คนที่ประสบความสำเร็จเน้นย้ำในเรื่องความสัมพันธ์ที่ดีครับเขาจะเป็นฝ่ายให้ก่อนความสัมพันธ์มาก่อนผลประโยชน์ด้วยซ้ำประการที่4คนที่ประสบความสำเร็จรู้ว่าตนจะไปทางไหนและมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนพวกเขามีเป้าหมายนั่นเองอย่างที่ผมบอกครับเมื่อมีเป้าหมายท่านจะรู้เองว่าปัจจุบันที่ดีที่สุดท่านจะทำอะไรประการต่อไปครับคนที่ประสบความสำเร็จกล้าที่จะเรียนรู้และเปิดรับชีวิตโลกและเรื่องราวครับเขาจะไม่หยุดเรียนรู้เลยอย่างที่ทุกท่านกำลังทำอยู่ตอนนี้มันก็คือนิสัยของคนที่เขาประสบผลสำเร็จเพราะจริงๆแล้วการบอกว่าเรียนรู้ตลอดชีวิตมันพูดเหมือนง่ายครับแต่จริงๆคนเกิน 50% บนโลกนี้หยุดเรียนรู้หลังจากที่เขาเรียนจบในจากรั้วสถาบันการศึกษาและนั่นแหละครับเป็นเหตุผลที่ทำให้
เขาโดนแซงหน้าเพราะเขาไม่เรียนรู้นั่นเองสุดท้ายนี่ครับความสำเร็จมันมีหลากหลายมิติมากกว่าแค่เรื่องของการหาเงินแต่ถ้าคุณผู้ฟังยังมีนิยามความสำเร็จเป็นเรื่องเงินผมก็จะย้ำว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดแต่ท่านจะประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นหรือไม่ตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุดอยู่ที่ความคิดครับหากท่านปรารถนาความร่ำรวยสิ่งที่จะตอบได้เลยว่าท่านจะสมหวังหรือไม่คือท่านมีความคิดของผู้ร่ำรวยแล้วหรือยังผมเคยได้ทำเรื่องราวนี้เอาไว้จากหนังสือ The Secret of Millionaire Mind ถอดรหัสลับสมองเงินล้านเดี๋ยวพอฟังคลิปนี้จบผมอยากให้ทุกท่านลองไปเรียนรู้คลิปนั้นกันต่อหากปรารถนาความร่ำรวยครับเรามากันที่บทเรียนชีวิตข้อที่2นะครับสำหรับห้องเรียนวิชานี้ชีวิตเป็นเรื่องยากและบางครั้งก็ไม่ยุติธรรมเสมอไปนี่คือบทเรียนที่มีค่ามากที่สุดบทหนึ่งของชีวิตผมขออนุญาตนึกถึงหนังสือ Make Your Bed นะครับตอนที่นายพลแมคลาเรนได้เข้าเรียนหลักสูตรตอนนั้นครับครูฝึกบอกกับนักเรียนหลักสูตรปฏิบัติการพิเศษ Navy SEAL ไว้ว่าพวกนายรู้อะไรหรือเปล่าผมขอบอกอะไรไว้อย่างหนึ่งชีวิตมันเป็นเรื่องยากชีวิตไม่เคยสนว่าพวกนายจะเหนื่อยขนาดไหนชีวิตไม่สนว่าพวกนายจะต้องว่ายน้ำข้ามทะเลจะต้องวิ่งกี่ไมล์แล้วรู้สึกเหน็ดเหนื่อยทรหดขนาดไหนไม่มีใครสนใจเพราะอะไรรู้ไหมเพราะชีวิตไม่ได้ยุติธรรมชีวิตไม่สนใจท่านยิ่งพวกนายหรือพวกท่านรับความจริงข้อนี้ได้เร็วมากเท่าไหร่ท่านก็จะยิ่งใช้ชีวิตได้ง่ายมากขึ้นเท่านั้นมันเป็นแบบนั้นจริงๆครับชีวิตเป็นแบบนี้ครับกี่ครั้งแล้วครับที่เรารู้สึกว่าชีวิตไม่ยุติธรรมแล้วเราก็ร้องโอดครวญว่าทำไมชีวิตจะต้องทำแบบนั้นทำแบบนี้แต่มันเป็นเพราะเราไม่ยอมรับความจริงครับเราเลยเจ็บปวดกับมันแต่ถ้าเรายอมรับข้อนี้ได้เราจะมองหาโอกาสแทนเรามาดูกันว่าบทเรียนชีวิตนี้จะถ่ายทอดให้เราอย่างไรครับชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการเสมอไปแน่นอนครับมันเป็นแบบนั้นเสมอถ้าเราเลือกได้ชีวิตเราก็อยากจะให้มันง่ายอยากจะให้มันเป็นไปในสิ่งที่เราปรารถนาเราไม่อยากเจ็บปวดเราไม่อยากทุกข์ทรมานเราไม่อยากทำงานและเราก็ไม่อยากตายแต่โชคร้ายครับที่นั่นไม่ใช่โลกที่เราอยู่เราจะพบความจริงเมื่อเราเข้าสู่วัยผู้ใหญ่หรือจริงๆเราอาจจะเจอมาตั้งแต่เด็กชีวิตจะไม่อุทิศตัวของมันในการทำให้เรามีความสุขหรือโลกไม่มีทางอุทิศตัวของเขาให้เรามีความสุขเราต่างหากที่จะต้องเป็นคนเดินหามันเองผมจะอ่านประโยคนี้จากหนังสือเล่มนี้ให้ทุกท่านฟังนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นในช่วงวัยใดก็คือพวกเขาไม่เข้าใจสิ่งนี้พวกเขาไม่ยอมรับความจริงที่ว่าชีวิตจะต้องมีความยากลำบากถึงจะประสบความสำเร็จเพชรที่งดงามที่สุดที่ละเอียดที่สุดคือเพชรที่โดนทุบโดนความร้อนผ่านกระบวนการมากที่สุดคนที่ไม่ประสบความสำเร็จพวกเขาจะต่อต้านแทนที่จะปรับตัวเข้าหาความยากลำบากพวกเขาจะบ่นพวกเขาจะโอดครวญทั้งต่อตนเองและผู้อื่นถึงความใหญ่หลวงในปัญหาของพวกเขาจะพูดราวกับว่าความยากลำบากของพวกเขาหนักหนาไม่เหมือนใครเคยเจอเคสสตั๊ดดี้แบบนี้ไหมครับพวกเขาจะทำดูเหมือนว่าชีวิตของผู้อื่นมันดูง่ายมันดูดีไปหมดเลยแต่จริงๆแล้วก็คือการพร่ำบ่นมันก็ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตของพวกเขาดีขึ้นแต่อย่างใดรังแต่จะทำให้แย่ลงมากขึ้นไปอีกเพราะปัญหามันจะยิ่งขยายใหญ่ขึ้นยิ่งเราไปจดจ่อกับมันดังนั้นครับบทสรุปของวิชาชีวิตข้อนี้ก็คือเราอาศัยอยู่ในโลกที่ไม่สมบูรณ์แบบกับมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์แบบ1คนก็เท่ากับ1ประเทศความแตกต่างจึงมีมหาศาลไม่มีใครให้พันธสัญญากับเราถึงชีวิตที่ปราศจากความเจ็บปวดได้เลยไม่มีใครให้พันธสัญญาถึงความปลอดภัยหรือการมีอำนาจควบคุมเต็มร้อยได้แต่ถึงอย่างไรท่านก็ไม่ได้โดดเดี่ยวทุกชีวิตมีสภาพเดียวกันก็คือต้องเผชิญหน้ากับความอายุติธรรมต้องทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดหรือบางครั้งก็จะต้องเจอการสูญเสียคำถามไม่ได้อยู่ที่ว่าพวกเขาเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านี้หรือเปล่าเพราะยังไงเขาก็ต้องเจอครับแต่อยู่ที่ว่าพวกเขาจะเผชิญกับมันยังไงคนที่ประสบผลสำเร็จในชีวิตไม่ได้รอดจากความไม่ยุติธรรมแต่พวกเขาแค่เรียนรู้ที่จะยอมรับและจัดการกับมันด้วยความคิดสร้างสรรค์นั่นเองดังนั้นครับถูกต้องครับบางครั้งชีวิตจะเป็นเรื่องยากและไม่ยุติธรรมกับท่านแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะไม่มีทางเป็นไปในทางที่ดีได้ท่านอาจจะได้รับรางวัลและเพลิดเพลินกับมันได้เพราะ
เรามีความเจ็บปวดเราเลยรู้ว่าความสุขความอภิรมย์มันเป็นอย่างไรนั่นเองเพียงแค่ว่ายอมรับและก็เปลี่ยนแปลงกับมันเพียงเท่านี้ท่านก็อยู่เหนือบทเรียนข้อนี้แหละครับท่านเอาชนะบทเรียนชีวิตข้อนี้ได้แล้วเรามาที่บทเรียนข้อที่3ซึ่งจะมีความย้อนแย้งกับข้อที่2ชีวิตเป็นเรื่องสนุกและหารือหันอย่างเหลือเชื่อครับหลังจากที่ท่านยอมรับความจริงในข้อที่แล้วนะครับซึ่งเราฟังแล้วก็รู้สึกว่าบางครั้งชีวิตมันก็ยากซะเหลือเกินแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับหากมองไปรอบๆตัวทุกวันท่านจะเจอสิ่งที่เรียกว่าอารมณ์ขันได้เสมอมันจะมีเรื่องที่ทำให้ท่านยิ้มออกเสมอครับทุกวันครับเพียงแค่ท่านมองหาท่านก็จะเจอประเด็นสำคัญยิ่งในเรื่องนี้ก็คือเมื่อเรามาถึงทางตันหรือพบกับความยากลำบากในชีวิตนะครับสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะให้กับตัวเองได้คืออารมณ์ขันครับสมมติคุณผู้ฟังสมมติท่านกำลังเดินทางไปตอนเช้าแล้วรถมันติดมากเลยจริงๆท่านสามารถมองหาสิ่งที่จะทำให้ท่านมีอารมณ์ขันได้นะครับตลกดีเหมือนกันเพียงแค่ตื่นเร็วกว่านี้ก็อาจจะไม่ต้องรถติดหรือท่านอาจจะคิดว่าดีเหมือนกันไหนๆรถก็ติดเปิดเพลงดังๆฟังไปซะเลยมันคือการมองหาสิ่งที่ท่านพอที่จะรู้สึกดีกับมันได้สิ่งนี้ถ้าท่านเข้าใจนะครับท่านจะเห็นเลยว่าทุกคนเป็นมิตรมากขึ้นโลกนี้มันน่าอยู่มากขึ้นโดยที่ท่านไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวเลยครับสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านมองเห็นเรื่องตลกที่อยู่รอบตัวดังนั้นบทเรียนข้อที่3เรียบง่ายแล้วก็ตรงตัวครับและจะมีอิทธิพลกับชีวิตของท่านมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสุขเคล็ดลับที่แท้จริงคือการมองหามีคำพังเพยเก่าๆได้กล่าวเอาไว้ว่าเราจะเจอในสิ่งที่เรามองหาหรือเราจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองหามีเรื่องตลกเกี่ยวกับเสียงหัวเราะมากมายให้ท่านได้ค้นหาไม่มีการแสวงหาใดจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพกายและใจมากไปกว่านี้อีกแล้วจงหัวเราะและท่านจะมีความรู้สึกที่ดีต่อชีวิตครับนี่คือบทเรียนชีวิตข้อที่3ข้อที่4ครับจงมีชีวิตอยู่โดยการเลือกไม่ใช่โดยบังเอิญจงเลือกที่จะใช้ชีวิตครับไม่ใช่ใช้ชีวิตด้วยการถูกเลือกนั่นเองอิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์คือบ่อเกิดแห่งความเข้มแข็งที่ใหญ่ที่สุดของพวกเราเช่นกันคนส่วนใหญ่ครับจะคิดว่าชีวิตของพวกเขาถูกกำหนดโดยสถานการณ์โชคหรือเส้นทางโคจรของดาวเคราะห์ไปจนถึงเศรษฐกิจจุดประสงค์ของบทนี้ก็คือผู้เขียนจะพยายามให้ท่านเห็นในสิ่งที่คนล้มเหลวไม่เห็นครับเพราะมีคนจำนวนมากที่ไม่เคยรู้ถึงอิสรภาพที่ใหญ่ที่สุดของตัวเองมันคือบ่อเกิดของความเข้มแข็งอิสรภาพที่ยิ่งใหญ่คือบ่อเกิดนี้คืออะไรมันคือความสามารถของเราในการที่จะเลือกวิถีชีวิตของตัวเองครับหากทุกท่านยังจำหนังสือกล้าที่จะถูกเกลียดได้คนที่จะมีความสุขมากที่สุดในชีวิตคือคนที่กล้าใช้ชีวิตในแบบที่ตนเลือกครับนี่คือคีย์ที่สำคัญมากที่ผมได้มาจากหนังสือเล่มนี้และมันเป็นอะไรที่เปลี่ยนชีวิตคุณผู้ฟังหลายท่านมากสิ่งนี้จริงๆแล้วถ้าพูดตามตรงมันดูน่าเศร้ามากนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่สามารถเข้าใจสิ่งนี้ได้แต่ท่านกำลังเข้าถึงสิ่งนี้ครับผู้เขียนครับเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นสำหรับชีวิตที่ดีขึ้นเลยก็คือการค้นพบว่าเรามีทางเลือกคนส่วนใหญ่พวกเขาอาศัยอยู่ในประเทศที่ให้อิสรภาพในการเลือกมากกว่าที่ใดๆในโลกและกว่ายุคใดในศตวรรษที่ผ่านมาแต่ถึงอย่างไรคนจำนวนมากก็ยังใช้ชีวิตเหมือนนักโทษที่ติดอยู่กับสถานการณ์แวดล้อมรอบตัวท่านอาจจะเคยเห็นใครบางคนแก้ตัวบางอย่างเช่นฉันมีเงินไม่พอฉันเลยไม่สามารถประสบความสำเร็จฉันไม่มีเวลาฉันยุ่งมากฉันเลยไม่มีเวลาไปสร้างความสำเร็จโชคไม่เข้าข้างฉันอากาศวันนี้ไม่ดีฉันเลยมาทำงานสายฉันเหนื่อยเกินไปฉันกำลังอารมณ์ไม่ดีและอื่นๆอีกสารพัดแต่ถ้าพูดตามความจริงก็คือพวกเขาแค่ยังมองไม่เห็นทางเลือกของตัวเองก็เท่านั้นครับจึงเปรียบเสมือนว่าคนจำนวนเหล่านั้นถูกขังไว้ที่ใดสักแห่งโดยที่มีกุญแจอยู่ในกระเป๋าของพวกเขาเองกุญแจนั้นจะช่วยเขาเป็นอิสระได้แต่เขากลับไม่เคยใช้มันเพราะเขาไม่คิดจะค้นหาและแน่นอนครับเราทุกคนมีทางเลือกมากกว่าที่เราจะคาดคิดด้วยซ้ำเคล็ดลับก็คือท่านต้องรู้ว่าท่านมีทางเลือกอยู่ในทุกวันครับสมมติมีใครมาทำให้ท่านโกรธท่านเลือกได้ว่าท่านจะโกรธหรือท่านจะปล่อยวางหรือท่านจะตอบสนองไปด้วยความรักหากวันนี้ท่านไม่ชอบงานที่ทำท่านเลือกได้ว่าท่านจะเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่องานนี้ได้อย่างไรหากท่านต้องการเพิ่มมูลค่าในตัวเองท่านเลือกได้ว่าท่านจะอ่านตำราหรือเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม
พื่อที่จะเพิ่มมูลค่าในตัวท่านเลือกได้ครับเห็นไหมครับทางเลือกเต็มไปหมดเลยเราอยู่ได้ด้วยการเลือกไม่ใช่โดยบังเอิญสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดแต่เป็นวิธีการที่เรารับมือกับมันครับนี่คือบทเรียนข้อที่4ขอให้ท่านหลังจากนี้จงมีชีวิตอยู่โดยการเป็นผู้เลือกไม่ใช่โดยบังเอิญต่อไปครับบทเรียนข้อที่5ทัศนคติคือทางเลือกครับและเป็นทางเลือกที่สำคัญที่สุดที่ท่านจะได้ทำมันจะคล้ายคลึงกับข้อที่แล้วครับแต่ข้อนี้จะเกี่ยวกับเรื่องที่ท่านจับต้องไม่ได้สิ่งนั้นคือทัศนคติท่านจะมีทัศนคติที่ดีได้อย่างไรในขณะที่โลกของท่านกำลังถล่มทลายและถ้าหากพูดถึงสิ่งนี้เป็นประโยคที่สำคัญที่สุดครับจากท่านวิกเตอร์ฟรังโคลทุกอย่างอาจถูกพรากไปจากมนุษย์ได้ยกเว้นเพียงสิ่งเดียวมันคืออิสรภาพของมนุษย์ในการที่จะเลือกทัศนคติที่มีต่อทุกๆสถานการณ์และการที่จะเลือกเส้นทางของตนเองนี่คือสิ่งที่ไม่อาจถูกพรากไปได้หากเขาไม่ยินยอมซึ่งคุณวิกเตอร์แฟรงเคิลนะครับหลายท่านน่าจะรู้จักชื่อผู้ชายท่านนี้แล้วเขาคืออดีตนักโทษในค่ายกักกันที่รอดชีวิตมาและสิ่งที่มันน่าทึ่งมากก็คือแนวความคิดในการเอาตัวรอดการยังมีความหวังในช่วงเวลาที่สิ้นหวังที่สุดในชีวิตจนกระทั่งเขาค้นพบว่าไม่ว่าโลกกายภาพของมนุษย์จะถูกทำร้ายจะถูกพันธนาการขนาดไหนก็ตามแต่สุดท้ายแล้ว will power หรือความเป็นอิสรภาพภายในของมนุษย์จะไม่มีทางถูกพรากไปได้เลยไม่มีทางดังนั้นนี่คือสิ่งที่เรียกว่าอิสรภาพสุดท้ายของมนุษย์ครับเขาได้กล่าวเอาไว้ว่าแม้ในค่ายกักกันท่านก็ยังมีทางเลือกได้ทุกๆวันและทุกๆชั่วโมงจะมีโอกาสให้ท่านตัดสินใจเสมอและตอนนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านมีอิสรภาพรอบตัวเต็มไปหมดมันคือการตัดสินใจที่จะกำหนดว่าท่านจะยอมหรือไม่ยอมจำนนต่ออำนาจที่ขู่จะปล้นตัวตนของท่านกับอิสรภาพของท่านไปแต่ถึงอย่างไรครับแฟรงเคิลก็ยังบอกว่าเราสามารถตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์หรือไม่ใช่ชนะเหนือมันเราสามารถสละอิสรภาพและศักดิ์ศรีและจะยอมให้สถานการณ์เป็นตัวหล่อหลอมเราก็ได้หรือเราจะเลือกทัศนคติของตัวเองและลุกขึ้นยืนผงาดเหนือมันก็ได้เคล็ดลับคืออะไรรู้ไหมครับมันคือการรู้ว่าสิ่งที่เราเป็นคือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการตัดสินใจของเราไม่ใช่สถานการณ์นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการเลือกทัศนคติครับและทีนี้มันอาจจะเกิดความสงสัยว่าแล้วตอนนี้ทัศนคติของเราเป็นอย่างไรผมจะมีประโยคนึงจากหนังสือเล่มนี้ครับซึ่งน่าจะทำให้เราได้กลับมาฉุกคิดกับตัวเองพอสมควรทัศนคติของท่านคือสิ่งที่ท่านพูดเวลาที่ท่านคุยกับตัวเองครับคำว่าคุยในที่นี้อาจจะเป็นการคุยในหัวด้วยนะครับเขาเขียนเอาไว้ว่าหากคุณเป็นเหมือนคนอื่นๆทุกคนคุณจะต้องพูดกับตัวเองบ่อยๆไม่รู้ว่าเคยมีใครศึกษาเรื่องนี้บ้างหรือเปล่านะครับคนเราจะพูดกับตัวเองเกินครึ่งของเวลาทั้งหมดที่เราอยู่ตามลำพังพวกเราทุกคนล้วนพูดกับตัวเองและสิ่งที่เราพูดกับตัวเองเนี่ยแหละครับมีผลกระทบมากกว่าสิ่งที่ผู้อื่นพูดกับเราเสียอีกการพูดกับตัวเองของเราก็คือทัศนคติของเรานั่นเองและผมกล้าบอกเลยว่าช่วงเวลาที่ดูได้ง่ายที่สุดก็คือช่วงเวลาที่เราเจอปัญหาครับความคิดหรือคำพูดที่มันผุดขึ้นมาอย่างแรกคืออะไรมันออกไปในเชิงพร่ำบ่นหรือเป็นการแก้ปัญหาหรือทบทวนอยู่กับความสงบแล้วค่อยๆคิดการพูดที่มันเกิดขึ้นช่วงขณะนั้นแหละครับคือตัวสะท้อนคุณภาพทัศนคติของเราซึ่งมีแค่คุณผู้ฟังเท่านั้นครับที่ตอบได้ว่าท่านมีทัศนคติที่ใช่สำหรับท่านหรือไม่ดังนั้นครับทัศนคติคือสิ่งที่เราสามารถพัฒนาได้สิ่งนั้นเราจะเรียกกันว่า growth mindset นะครับถ้าดูจากตำราการพัฒนาตัวเองบ่อยๆแล้วด้วยทัศนคติตัวที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ท่านมีคุณภาพของสิ่งนี้มากขึ้นคือการเรียนรู้ครับคำว่าเรียนรู้ในที่นี้จะไม่ใช่การนั่งเรียนในห้องเรียนเหมือนที่เราเรียนในระบบการศึกษาแล้วครับมันคือการเข้าหาความรู้ด้วยตัวเองการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆการอ่านหนังสือเล่มใหม่เราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราเรียนรู้เหล่านั้นแหละครับและการเรียนรู้ที่มันไม่หยุดทัศนคติของเราก็จะเพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุดเช่นกันนี่คือวิธีที่เรียบง่ายที่สุดครับเช่นที่ท่านกำลังทำอยู่ตอนนี้นั่นเองเรามาที่บทเรียนข้อที่6กันบทเรียนชีวิตข้อที่6อุปนิสัยของท่านคือกุญแจสู่ความสำเร็จนิสัยครับ
เราคือตัวตนและผลลัพธ์จากนิสัยของเราจะใช้คำว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับนิสัยส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากการกระทำที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆและแน่นอนว่านิสัยที่ดีมันสร้างได้ยากกว่านิสัยที่ไม่ดีเหลือเกินแต่ถึงอย่างไรก็ตามนิสัยที่ดีจะต้องเป็นนิสัยที่ท่านทำแล้วพัฒนาขึ้นเก่งขึ้นหรือมีความรอบรู้ในด้านนั้นมากขึ้นสิ่งที่เป็นกิจวัตรเหล่านี้ล้วนก่อให้เกิดนิสัยที่ดีทั้งสิ้นครับถ้าท่านทำมันบ่อยๆในข้อก่อนเราพูดถึงทัศนคติใช่ไหมครับมันเป็นสิ่งที่อยู่ภายในเราแต่พอพูดถึงนิสัยเกี่ยวเนื่องกับการกระทำของเราซึ่งมันจะเป็นโลกกายภาพแล้วนิสัยของเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้เช่นเดียวกับทัศนคติอายุของคนคนนั้นหรือความยาวนานของนิสัยนั้นล้วนไม่อาจนำมาใช้เป็นข้อโต้แย้งในการยึดติดอยู่กับนิสัยเดิมได้คำถามที่สำคัญยิ่งก็คือท่านปรารถนาความสำเร็จหรือไม่แล้วท่านคิดว่านิสัยที่กำลังมีอยู่ตอนนี้มันนำพาให้เราเข้าใกล้ความปรารถนานั้นหรือไม่หากคำตอบคือใช่ทำต่อไปครับพัฒนาต่อไปเรื่อยๆและมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งแต่ถ้าคำตอบคือไม่เป็นไรครับค่อยๆเปลี่ยนเมื่อเราเปลี่ยนนิสัยเดี๋ยวผลลัพธ์มันจะเปลี่ยนแต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนนิสัยยังไงเราก็ย่ำอยู่กับที่ครับและความสำเร็จมันก็เป็นเรื่องที่แทบไม่ต้องพูดถึงเลยอันนี้จะเป็นพื้นฐานในการสร้างความสำเร็จความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นจากโชคไม่ได้เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนชุดรัฐบาลใหม่และเศรษฐกิจเปลี่ยนไม่ครับมันเกิดขึ้นจากนิสัยเราที่แสวงหาโอกาสแล้วเมื่อเราใช้นิสัยทำในสิ่งเล็กๆแต่เป็นนิสัยที่ดีพอมันเกิดการทบทวีกันมากขึ้นเรื่อยๆความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตมันจะเกิดแล้วถ้าท่านมีนิสัยของคนสำเร็จไม่ว่าท่านจะเป็นคนมีวาสนาต้นกำเนิดดีหรือแย่ไม่ว่าท่านจะอยู่ในประเทศที่มีเศรษฐกิจดีหรือแย่เดี๋ยวท่านก็จะหาทางสร้างเนื้อสร้างตัวได้ครับถ้าท่านมีนิสัยแห่งความสำเร็จแล้วเรามาดูกันที่บทเรียนข้อที่7ซึ่งจะเกี่ยวโยงกับคำว่านิสัยที่ดีการมีความรู้สึกขอบคุณเป็นอุปนิสัยอย่างหนึ่งและเป็นอุปนิสัยที่ดีที่สุดที่มีในชีวิตของมนุษย์ครับทำไมการมีความรู้สึกขอบคุณมันถึงสำคัญเหลือเกินจะมีคำกล่าวหนึ่งของอาร์เธอร์ โชเพนฮาวเวอร์ครับที่ว่าเราไม่ค่อยได้คิดหรอกว่าเรามีอะไรแต่เรามักจะคิดเสมอว่าเรากำลังขาดอะไรและนี่เป็นเหตุผลยิ่งที่ทำให้เรามีความทุกข์แล้วไม่สามารถพัฒนาต่อยอดสิ่งที่เรามีอยู่ได้เพราะเราไม่เคยขอบคุณสิ่งที่เรามีเลยนั่นเองผมอยากให้คุณผู้ฟังมองไปรอบๆตัวครับเป็นเวิร์กช็อปคลาสสิกที่ผมชอบให้คุณผู้ฟังทำกับตัวเองอย่างตอนนี้ท่านมีหูท่านฟังเสียงผมได้ทุกท่านเชื่อไหมครับสมมติอีก1 นาทีต่อไปนี้ท่านไม่มีโอกาสได้ยินสิ่งต่างๆในโลกอีกเลยพูดง่ายๆคือท่านหูหนวกการที่ท่านมีโอกาสได้ฟังเสียงผมตอนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากที่สุดมีค่าจนตีประมาณราคาไม่ได้เลยเห็นไหมครับเท่านี้ท่านก็รู้สึกดีแล้วการรู้สึกขอบคุณของรอบตัวโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตหากท่านไม่มีท่านจะไม่สามารถเข้าถึงชุดความรู้ที่ผมกำลังถ่ายทอดอยู่ได้เลยและมันจะทำให้ท่านอาจจะใช้เวลาโดยที่ไม่ได้พัฒนาตัวเองท่านกำลังมีทรัพยากรการรู้สึกขอบคุณเหล่านี้แหละครับสร้างความมหัศจรรย์ให้กับจิตวิญญาณทั้งหมดที่ท่านต้องทำคือถามตัวท่านว่าอะไรคือสิ่งที่ท่านสามารถขอบคุณได้เมื่อท่านสนใจในสิ่งที่ท่านมีสิ่งที่ท่านมีเนี่ยแหละครับจะยิ่งทำให้ท่านรู้สึกมั่งคั่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมโดยที่ท่านไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวและผมขอเล่าเรื่องหนึ่งมาให้ทุกท่านฟังนะครับอยู่ในส่วนสำคัญเลยของหนังสือเล่มนี้เบนจามิน แฟรงคลินเขาได้กล่าวเอาไว้ว่าคนเราจะไม่ชื่นชมกับคุณค่าของน้ำจนกระทั่งบ่อน้ำมันแห้งขอดคำพูดนี้จะเป็นความจริงกับสิ่งอื่นๆอีกมากมายครับเอ็ดดี้ ริกเกนแบ็กเกอร์นักบินผู้มีชื่อเสียงในสงครามโลกครั้งที่1เคยล่องลอยอยู่บนเรือกู้ชีพเป็นเวลา21 วัน21 วันนะครับในมหาสมุทรแปซิฟิกและสิ้นหวังมากแต่เขารอดชีวิตมาได้ในตอนนั้นครับเอ็ดดี้ถูกถามว่าในภายหลังเหตุการณ์นั้นมีบทเรียนอะไรในชีวิตที่เขามองว่านี่แหละคือบทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเลยเขาตอบมาแบบนี้บทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผมได้เรียนรู้จากประสบการณ์ครั้งนั้นก็คือถ้าคุณมีน้ำสะอาดที่คุณต้องการและมีอาหารทุกอย่างที่คุณอยากกินคุณก็ไม่ควรบ่นอะไรอีกเลยเท่านั้นเลยครับทุกท่านจากประสบการณ์นักบินที่ต้องติดอยู่กลางทะเลแปซิฟิก21 วันมันไม่ใช่เรื่องที่
ตลกเลยมันเป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดมากมันน่าเบื่อและมันก็เกิดความหวาดกลัวตลอดเวลาแต่บทเรียนที่เขาได้รับมีเท่านี้แหละครับถ้าท่านยังมีน้ำให้ดื่มมีอาหารให้กินมีหลังคาคอยคุ้มกันฝนโปรดครับอย่าได้บ่นอะไรอีกเลยถ้านักบินคนนี้มาบอกกับท่านได้นะครับดังนั้นครับหลังจากนี้ขอให้ท่านคิดถึงสิ่งที่ท่านมีและสร้างทัศนคติของความรู้สึกขอบคุณในชีวิตท่ามกลางพรที่มากมายของเรานั้นพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือคนพิเศษที่ทำให้ชีวิตของเรามีคุณภาพที่ดีขึ้นท่ามกลางพรที่มีมากมายนั้นพรที่วิเศษที่สุดสำหรับเราก็คือการมีอิสรภาพในการเลือกในการเป็นมนุษย์ไม่ว่าเราจะถูกจำกัดทางกายภาพขนาดไหนก็ตามเรามีพรพิเศษเพียบเลยครับต่อไปนี่คือ5สิ่งที่ท่านต้องขอบคุณอันดับที่1ท่านคือตัวท่านมีสิทธิ์ที่จะเป็นตัวของตัวเองข้อที่2ท่านมีสิทธิ์ที่จะเลือกอะไรก็ได้ในชีวิตข้อที่3ท่านจะมีสิทธิ์ในการได้รับโอกาสที่ดีอันดับที่4ท่านกำลังมีการศึกษาและได้รับการเรียนรู้ในวินาทีนี้และสิ่งที่5ความอุดมสมบูรณ์และคุณภาพชีวิตที่ท่านได้รับผมเชื่อว่าทุกท่านที่ฟังคลิปผมอยู่ท่านเข้าถึงอินเทอร์เน็ตและแน่นอนว่าท่านสามารถเข้าถึงอาหารและน้ำได้มันคือสิ่งที่ยอดเยี่ยมอย่างยิ่งครับขอบคุณสิ่งเหล่านั้นไว้ครับยิ่งท่านขอบคุณสิ่งเหล่านั้นมากเท่าไหร่ท่านจะยิ่งสร้างสภาวะของการดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตมากขึ้นและสิ่งนี้โรงเรียนไม่เคยสอนท่านครับจริงไหมครับต่อไปครับบทเรียนชีวิตข้อที่8คนที่ดีสร้างชีวิตบนพื้นฐานของความเคารพนับถือความเคารพนับถือคืออะไรไม่มีใครในโลกนี้ประสบความสำเร็จด้วยการเป็นผู้นำไม่มีทางสำเร็จจนถึงจุดสูงสุดได้หากเขาไม่ได้รับความเคารพนับถือและศรัทธาจากคนรอบข้างครับดังนั้นจงปฏิบัติต่อผู้อื่นเช่นที่ท่านต้องการให้ผู้อื่นปฏิบัติต่อท่านนี่คือกฎทองคำในหนังสือของคุณนโปเลียนฮิลและมันเป็นกฎที่แพงอย่างยิ่งครับเหมือนหลายครั้งนะครับเหมือนเราจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าเราอยากให้คนอื่นปฏิบัติอย่างไรเราก็ต้องทำแบบนั้นกับเขาคนส่วนใหญ่พูดได้ครับแต่จะมีน้อยคนที่จะทำจริงเพราะเราแค่ลืมเรื่องนี้ไปนั่นเองดังนั้นหากท่านต้องการสร้างความสำเร็จอย่างสูงส่งท่านจะต้องบรรลุกฎข้อนี้ให้ได้จงสร้างความเคารพนับถือด้วยศรัทธาจากใจจริงของผู้อื่นและผมจะขอพูดถึงเสาหลักสำคัญ4ประการของความเคารพนับถือนะครับคนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในโลกจะได้แสดงความเคารพนับถือต่อผู้อื่นก่อนและเขาจึงได้รับและ4วิธีนี้จะทำให้ท่านสามารถสร้างสิ่งนั้นได้วิธีที่1มีกิริยามารยาทที่ดีหากปราศจากมารยาทที่ดีสังคมมนุษย์จะกลายเป็นสิ่งที่ทนได้ยากและแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสร้างความสำเร็จร่วมกันผู้คนจะรู้จักเราจากวิธีที่เราปฏิบัติต่อผู้อื่นครับเท่านั้นเลยครับจงปฏิบัติต่อผู้อื่นแบบผู้ใหญ่ปฏิบัติต่อพวกเขาราวกับว่าพวกเขาเป็นแขกคนสำคัญในบ้านของท่านไม่ว่าเขาจะเป็นใครปฏิบัติต่อพวกเขาด้วยความสง่าผ่าเผยและมิตรไมตรีจิตและปฏิบัติต่อพวกเขาด้วยความเคารพนับถือและหลังจากนั้นท่านจะได้รับโดยที่ท่านไม่ต้องร้องขอเลยนี่คือวิธีที่1ครับเวลาเราไปร้านอาหารเวลาเราไปใช้บริการจากใครจงปฏิบัติกับพวกเขาราวกับว่าพวกเขาเป็นแขกคนสำคัญเวลาไปเจอใครลองกล่าวยิ้มทักทายราวกับว่าพวกเขาคือคนสำคัญในชีวิตของท่านแล้วท่านจะได้รับความสำคัญนั้นกลับมาวิธีที่2ครับมีคำพูดเชิงบวกเสมอผมจะถามคำถามที่ทุกท่านตอบได้นะครับหากเลือกได้ท่านอยากอยู่ใกล้ๆคนที่วันๆเอาแต่พร่ำบ่นไหมครับไม่ใช่ไหมครับท่านไม่ได้อยากอยู่กับคนแบบนั้นเลยแต่บางครั้งท่านก็รู้สึกว่ามันเลี่ยงไม่ได้และท่านก็รู้สึกหดหู่ใช่ไหมครับดังนั้นหากท่านอยากให้ผู้อื่นทำอย่างไรท่านจะต้องทำอย่างนั้นก่อนจงใช้คำพูดเชิงบวกกับคนรอบข้างครับครั้งหนึ่งกษัตริย์โซโลมอนได้เขียนเมื่อหลายพันปีก่อนว่ามีเพียงแค่คำพูดอันประเสริฐเท่านั้นที่ออกมาจากปากคนฉลาดคนโง่จะฟังเฉพาะปากของตนเราทุกคนจะฉลาดถ้ารู้จักตรวจสอบให้มากขึ้นว่าคำพูดของเรากำลังเผยอะไรเกี่ยวกับตัวเราบ้างโหประโยคนี้ลึกซึ้งมากนะครับเดี๋ยวอ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับมีแค่คำพูดอันประเสริฐเท่านั้นที่จะออกมาจากปากคนฉลาดส่วนคนโง่จะฟังเฉพาะปากของตนเองพูดง่ายๆคือเขาจะไม่ฟังคนอื่นเลยก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ทำคลิปหนึ่งนะครับที่เป็นหัวข้อที่ว่า
ปัญหาเกือบ 95% ในชีวิตของท่านมาจากสิ่งนี้ใช่ครับมันคือข้อนี้เลยแล้วถ้าท่านสามารถควบคุมสิ่งนี้ได้ปัญหาในชีวิต 95% ของท่านจะหายไปคำพูดครับคำพูดของเราต่อไปครับวิธีที่ 3 จงเคารพกฎกติกาเมื่อเราเชื่อฟังกฎที่ใช้ควบคุมความประพฤติของตัวเราเพื่อสวัสดิภาพของส่วนรวมมันก็ย่อมเท่ากับว่าเรากำลังช่วยส่งเสริมการแสวงหาความสุขของเพื่อนมนุษย์นั่นเองหลายครั้งเราอาจจะเคยได้ยินคำว่ากฎมีไว้เพื่อให้ละเมิดใช่ไหมครับแต่มันอาจจะสุดโต่งเกินไปเมื่อหลายปีก่อนครับคุณแฮร์เออร์เบนเขาบอกว่าตำราวิชาหนึ่งที่เขาได้สอนให้คำจำกัดความของกฎกติกาและกฎหมายว่ามันคือกฎข้อบังคับสำหรับความสัมพันธ์ของมนุษย์มันเป็นเหตุผลเดียวจริงๆที่เรามีมันไว้เพื่อช่วยให้เราเกรงใจซึ่งกันและกันกฎไม่ได้มีไว้ให้ละเมิดครับแต่มีไว้ให้คนเคารพทุกคนไม่ได้แหกกฎเพียงแค่คนที่แหกกฎมักจะเป็นข่าวมากกว่ามันไม่สำคัญว่าเราจะหลบเลี่ยงกฎกติกาอะไรได้บ้างแต่เราแสดงความเกรงใจผู้อื่นมากแค่ไหนต่างหากที่สำคัญการเคารพกฎกติกาสังคมจึงเป็นเรื่องที่สำคัญครับในหนังสือ12 Rules for Life เขาได้บอกไว้เลยว่าจงทำให้ลูกของท่านเข้าใจกฎกติกาของสังคมตั้งแต่เนิ่นๆเพราะมิฉะนั้นเมื่อเขาโตขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นมันจะมาจากเขาและคนที่ต้องรับผลกระทบนั้นมันก็ไม่ใช่คนอื่นมันคือลูกของท่านเองข้อนี้สำคัญมากครับเคารพกฎกติกาและวิธีสุดท้ายครับวิธีที่ 4เปิดใจกว้างและชื่นชมในความแตกต่างของคนพูดง่ายๆนะครับไม่ตัดสินผู้อื่นนั่นเองคำว่าไม่ตัดสินมันเป็นอีกคำหนึ่งที่ผมได้ยินบ่อยมากในช่วงหลังแน่นอนครับมันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายการที่เราจะไม่ตัดสินคนเลยแต่มันมีวิธีอยู่เหตุผลอะไรทำไมคนส่วนใหญ่จึงชอบตัดสินผู้อื่นเหตุผลเป็นเพราะเราทุกคนล้วนเห็นแก่ประโยชน์ของตัวเองทั้งสิ้นเราแสวงหาเพื่อตัวเราและบ่อยครั้งที่เราเอาความจริงไปสับสนกับความรู้ที่มีจำกัดของเราวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นตลอดเวลาซึ่งเป็นเพราะพวกเขาอาจจะแตกต่างไปจากสิ่งที่เราเป็นดังนั้นการที่เรารู้สึกไม่โอเคเพียงเพราะเห็นคนอื่นแตกต่างจากเราปัญหาไม่ได้อยู่ที่สถานการณ์ภายนอกแต่อยู่ที่เราเองครับเท่านั้นเลยดังนั้นการมองเห็นความแตกต่างและยอมรับในความแตกต่างนั้นจะทำให้ท่านเอาชนะสิ่งนี้ได้ครับการตัดสินผู้อื่นมันคือการเอาชนะความเห็นแก่ตัวและมันเป็นการเอาชนะวิธีการมองชีวิตแบบแคบๆของเรามันคือสัญลักษณ์ของความเจริญเติบโตและความเป็นผู้ใหญ่ที่แท้จริงหากท่านเห็นใครทำอะไรสักอย่างที่รู้สึกว่าทำให้ท่านไม่ชอบลองคิดแค่นี้พอครับสิ่งที่เขาทำดีที่สุดแล้วและเขาก็ไม่ได้เหมือนเราถ้าเราเป็นเขาเราอาจจะตกไปอยู่กับผลลัพธ์แบบเดียวกับเขาก็ได้เท่านั้นครับท่านจะเห็นใจเพื่อนมนุษย์มากขึ้นและที่สำคัญคือท่านจะใช้เวลาน้อยลงในการไปเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้อื่นเพราะส่วนใหญ่แล้วเรามักจะเจ็บปวดทุกครั้งเวลาเราไปอยากให้ผู้อื่นเปลี่ยนแปลงเป็นในแบบที่เราต้องการเพราะสุดท้ายเราจะผิดหวังนั่นเองครับบทเรียนข้อต่อไปเรามาพูดถึงข้อที่ 9 ครับความซื่อสัตย์ยังคงเป็นนโยบายที่ดีที่สุดในชีวิตท่านจะไม่มีวันมีความสุขเลยถ้าท่านไม่มีความซื่อสัตย์ฝังลึกอยู่ในนิสัยความซื่อสัตย์เคยเป็นกำลังเป็นและจะเป็นนโยบายที่สุดสำหรับชีวิตของมนุษย์ผมจะนำคำกล่าวของชไวเซอร์มาเล่าให้คุณผู้ฟังนะครับมนุษย์ไม่สามารถมีความเคารพนับถือชีวิตได้เลยถ้าเขาไม่สร้างจิตสำนึกซึ่งรวมถึงความซื่อสัตย์และความจริงใจในการติดต่อกับผู้คนเขาบอกว่าหลังจากที่เราสร้างความซื่อสัตย์เช่นนี้แล้วเท่านั้นเราจึงจะรู้สึกสบายเหมือนอยู่บ้านของตนเองในโลกใบนี้อีกทั้งอยู่อย่างมีประสิทธิภาพด้วยความซื่อสัตย์เป็นองค์ประกอบขั้นพื้นฐานที่สุดของบุคลิกลักษณะของคนที่มีความเคารพนับถือในชีวิตครับเรามาดูกันว่าเมื่อมนุษย์ไม่ซื่อสัตย์มันเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างแรกครับความไม่ซื่อสัตย์คือวงจรของความชั่วร้ายการกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์ย่อมนำไปสู่การไม่ซื่อสัตย์มากขึ้นน้อยนักที่คนคนหนึ่งจะหลอกลวงหรือโกหกแค่ครั้งเดียวเพราะส่วนใหญ่เขาจะทำหลายครั้งนั่นเองดังนั้นถ้ากระบวนการนี้เกิดขึ้นแล้วมันจะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆเหตุผลที่ 2ผลลัพธ์ที่ 2ความไม่ซื่อสัตย์เปลี่ยนเราให้เป็นคนขี้โกงและนักต้มตุ๋นและที่สำคัญเราจะไม่มีความสุขกับชีวิตแบบนั้นเลย 3. ครับ
ความไม่ซื่อสัตย์จะตามเราทันในที่สุดไม่มีใครในโลกที่ไม่ซื่อสัตย์แล้วสามารถหนีลอยนวลได้ไปทั้งชีวิตถึงแม้บ่อยครั้งที่เขาจะคิดว่าหนีได้แต่มันจะมีหลายครั้งเช่นกันที่เขาจะต้องรับผลกระทบจากการทำในสิ่งนั้นซึ่งมันเป็นความจริงครับความไม่ซื่อสัตย์เป็นเส้นทางในตรอกซอมซ่อที่นำไปสู่ทางตัน 4. ครับความไม่ซื่อสัตย์มิอาจสร้างสัมพันธภาพที่ดีได้เลยเวลาที่เราไม่จริงใจกับผู้อื่นเราทำให้พวกเขาไม่เชื่อถือเราอีกต่อไปเครื่องหมายคำถามจะผุดขึ้นทันทีหลังจากที่เราไม่ซื่อสัตย์ความไม่ซื่อสัตย์กีดกันเราจากความรู้สึกอิ่มเอมใจรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตคือการได้พบความสามารถในการสร้างความพึงพอใจให้ชีวิตได้ถูกต้องไหมครับแต่เราจะไม่มีทางได้สิ่งนั้นเลยถ้าเรามีนิสัยของการไม่ซื่อสัตย์เราอาจจะได้เงินได้ทรัพย์สินได้ชื่อเสียงมาแต่เราจะไม่ได้สิ่งหนึ่งมาความสุขและเราจะได้ความทุกข์มาแทนนั่นเองครับพอถึงตรงนี้หลายท่านก็จะสงสัยแล้วถ้าหากนิยามคำว่าความซื่อสัตย์จริงๆมันแปลว่าอะไรมันหมายถึงการยึดถือในสิ่งที่ถูกต้องโดยไม่ปล่อยให้สิ่งที่ไม่ถูกต้องเข้ามาครอบงำครับเพราะมาถึงจุดหนึ่งเราทุกคนจะเจอทางเลือกครับระหว่างการได้ผลประโยชน์อันหอมหวานมาแต่ต้องทำในสิ่งที่มันผิดคุณธรรมกับทางเลือกที่2คือการทำในสิ่งที่เป็นคุณธรรมแต่อาจจะไม่ได้ผลประโยชน์หลายครั้งเราจะเห็นคนจำนวนมากเลือกทางเลือกแรกแต่ถ้าท่านเป็นคนที่เข้าใจบทเรียนแห่งความซื่อสัตย์ท่านจะเลือกทางที่2และมีเพียงแค่ทางที่2เท่านั้นที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จพร้อมทั้งความสงบสุขในชีวิตครับแต่ถ้าคนส่วนใหญ่เลือกทางที่1พวกเขาอาจจะได้ความสำเร็จมาแต่เขาจะไม่มีทางมีชีวิตที่สุขสงบได้เลยเขาจะต้องหวาดระแวงเขาจะต้องเจอศัตรูหรือถ้าเขาเจอมิตรเหล่านั้นก็ไม่จริงใจกับพวกเขานั่นไม่ใช่ชีวิตที่พวกเราปรารถนาแน่ๆครับดังนั้นขอให้ท่านซื่อสัตย์จงเลือกคุณธรรมครับสุดท้ายครับในพาร์ทแรกนะครับบทเรียนชีวิตข้อที่10คำพูดที่เมตตามีต้นทุนน้อยแต่ให้ผลสำเร็จได้มหาศาลมีน้อยอย่างในโลกนี้ที่มีอานุภาพมากกว่าแรงผลักดันในแง่ดีเช่นรอยยิ้มคำพูดที่แสดงถึงการมองโลกในแง่ดีและมีความหวังรวมถึงคำว่าคุณทำได้ในเวลาอะไรที่มันยากไปหมดนั่นคือคำพูดที่ทรงพลังยิ่งกว่าทรัพย์สินใดๆในโลกผมจะเล่าเรื่องหนึ่งของชายที่ชื่อว่าอับราฮัมลินคอล์นครับอับราฮัมลินคอล์นเป็นอีกผู้นำคนหนึ่งที่ยิ่งใหญ่และมักจะถูกพูดถึงในประวัติศาสตร์ของอเมริกาและจริงๆทั่วโลกก็พูดถึงท่านนะครับความยิ่งใหญ่ของลินคอล์นคือความสามารถในการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีลักษณะของผู้คนที่แวดล้อมเขาในทำเนียบขาวนะครับท่านลองคิดภาพดูว่าท่านเป็นประธานาธิบดีซึ่งหลายคนอาจจะไม่ชอบหน้าท่านด้วยซ้ำแต่ท่านจะต้องร่วมงานกับเขาและเรามาดูกันว่าอับราฮัมลินคอล์นเขาทำอย่างไรเขาเจอคนที่มีพรสวรรค์มหาศาลเขาเจอผู้นำที่เก่งกว่าเขาแล้วมีอีโก้สูงกว่าเขาเสียอีกแต่เขาก็ยังสามารถบริหารจัดการสิ่งเหล่านั้นได้และวิธีที่เขาใช้ก็คือแบบนี้ครับตอนที่อับราฮัมลินคอล์นได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีในช่วงแรกๆเขาไม่ได้กำจัดคนที่เห็นต่างเขาไม่ได้กำจัดคนที่เกลียดเขาไปแต่ลินคอล์นครับให้เกียรติและสรรเสริญความสามารถรวมไปถึงขอคำแนะนำจากพวกเขาด้วยพวกเขายังสนับสนุนให้ทุ่มเทความสามารถและเรี่ยวแรงในการรับใช้บ้านเมืองซึ่งผลปรากฏก็คือทุกคนเริ่มศรัทธาในตัวอับราฮัมลินคอล์นถึงแม้ตอนแรกจะมีคนที่ไม่ชอบเขาก็ตามแต่สุดท้ายคนที่กลายมาเป็นมิตรที่ดีที่สุดของเขาคืออดีตศัตรูของเขาครับนี่คือวิธีที่อับราฮัมลินคอล์นใช้แล้วเป็นอะไรที่ทรงพลังมากนี่คือสิ่งที่เราควรศึกษาจากเขาอย่างยิ่งครับคำพูดคนเรามีสิ่งดีๆมากกว่าสิ่งที่ไม่ดีขอแค่มองหาแล้วจะมองเห็นเราจำเป็นจะต้องบ่มเพาะนิสัยการมองหาสิ่งดีๆในตัวผู้อื่นเช่นที่อับราฮัมลินคอล์นทำอับราฮัมลินคอล์นทำให้ผู้อื่นรู้สึกได้รับการสรรเสริญได้รู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญแล้วอับราฮัมลินคอล์นก็ได้รับสิ่งนั้นกลับมาโดยที่เขาไม่ต้องเรียกร้องอะไรเลยการยอมรับนั้นสามารถดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุดในตัวผู้อื่นออกมาแล้วทุกคนจะเป็นผู้ชนะคำพูดที่ให้กำลังใจให้ผลดีเกินกว่าที่ท่านนึกฝันว่ามันจะเป็นไปได้ดังนั้นครับบทเรียนชีวิตข้อนี้บางครั้งโรงเรียนไม่ได้สอนท่านคำพูดที่เมตตาใช้ต้นทุนน้อยแต่ให้ความสำเร็จมหาศาล
นี่คือ10บทเรียนชีวิตแรกที่ผมนำมาถ่ายทอดให้กับคุณผู้ฟังนะครับอันนี้จะเป็นบทเรียนพาร์ทที่1หากคุณผู้ฟังอยากฟังอีก10บทเรียนหลังไว้คอมเมนต์ละกันนะครับเผื่อผมจะมาทำหนังสือเล่มนี้ต่อเพราะคลิปนี้น่าจะยาวผมอยากให้คุณผู้ฟังค่อยๆเก็บ10บทเรียนชีวิตแรกไปลองใช้กับตัวเองดูแล้วได้ผลอย่างไรค่อยมาบอกผมก็ได้ครับและทุกท่านครับเรายังมีบทเรียนที่จะทำให้ท่านยกระดับชีวิตและพัฒนาตัวเองได้ลึกซึ้งยิ่งกว่านี้ซะอีกเรามีพรีเมียมคอนเทนต์ให้กับทุกท่านครับในที่อย่างนั้นมีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองตำราทางจิตวิทยาแบบเจาะลึกที่ทางผู้ร่วมงานและตัวผมได้รวบรวมมาให้ทุกท่านสามารถติดตามพรีเมียมคอนเทนต์ของพวกเราได้ใน www.thelibrarylearn.com หรือจะกดปุ่มจอยข้างล่างก็ได้นะครับและเราจะเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับไว้เราเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับนี่คือวิชาที่ทรงพลังที่สุดที่พวกเราจะมอบให้แก่ท่านมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ตั้งแต่ระดับกายภาพไปจนถึงจิตวิญญาณหากทุกท่านสามารถทำให้3องค์ประกอบนี้มีพลังงานที่สูงได้ความเป็นไปได้ใหม่จะเกิดครับและทั้งหมดนั้นอยู่ในตัวท่านมาตั้งแต่แรกแล้วการเรียนรู้และการศึกษาคือสิ่งที่กำหนดอิสรภาพในชีวิตด้วยสิ่งนี้จะทำให้คนกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการด้วยการศึกษาเราจะสร้างโลกใหม่ได้ทั้งใบนี่คือเหตุผลที่เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในคลาสออนไลน์นะครับ The Mastermind of Millionaire จิตวิทยาความสำเร็จสู่สมองเงินล้านสำหรับคอร์สนะครับวันเสาร์ที่19ตุลาคมและวันที่26ตุลาคมเริ่มคอร์ส 19:09 น.ครับและเรามาเรียนรู้กับ The Mastermind of Millionaire กันนะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ